อันนี้คืออะไรเอ่ยป่ะขึ้นปีนตรงนี้เสร็จไหมเสร็จได้เฉยๆไม่เป็นไรอึ๊บ1 2 3จ้าดีไหมเป็นสนุกดีฝนตกใหม่ๆบนน้ำทะเลน้ำ